นิทานไทยบ้านตอนคนสวยขี้เกียจในหมู่บ้านชนบทเล็กๆที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาเขียวขจีมีบ้านไม้ยกพื้นเรียงรายตามทางดินแดงยามเช้าแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านยอดมะพร้าวลมพัดเอื่อยๆพาเสียงไก่ขันและเสียงควายร้องแว่วมาแต่ไกลที่ปลายหมู่บ้านหลังหนึ่งมีหญิงสาวชื่อแก้วอาศัยอยู่กับแม่แก้วเป็นหญิงสาวที่ใครๆต่างพูดถึงผิวของเธอขาวนวลดวงตากลมโตผมยาวดำคลับเป็นเงาเวลาเธอเดินผ่านคนทั้งหมู่บ้านมักจะหันมองตามด้วยความชื่นชมบางคนถึงกับกระซิบว่าสวยเหมือนนางในวังเลยนะแต่ภายใต้ความงดงามนั้นกลับมีนิสัยที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงแก้วเป็นคนขี้เกียจไม่ชอบทำงานไม่ชอบช่วยใครตั้งแต่เช้าจรดเย็นเธอมักนอนเอกเขนกอยู่บนเสื่อเก่าใต้ถุนบ้านบางวันก็นอนเล่นบางวันก็ส่องกระจกจัดผมลูบผิวของตัวเองอย่างหลงไหลขณะที่แม่ของเธอต้องตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางหุงข้าวกวาดบ้านซักผ้าและออกไปทำงานในนาทุกอย่างตกอยู่ที่แม่เพียงคนเดียวชาวบ้านที่เดินผ่านไปมามักจะเห็นภาพเดิมซ้ำๆแม่ทำงานงกๆอยู่หน้าบ้านส่วนลูกสาวนอนสบายเหมือนไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นทุกวันสวยก็จริงแต่แบบนี้ใครจะเอาไปเป็นเมียกันนะคำพูดเหล่านั้นลอยเข้าหูแก้วอยู่บ่อยครั้งแต่เธอกลับเพียงแค่ยิ้มบางๆแล้วคิดในใจว่าแค่ฉันสวยก็พอแล้วชีวิตยังไงก็สบายและในตอนนั้นเองเธอไม่รู้เลยว่าความคิดนั้นกำลังจะพาเธอไปสู่เส้นทางที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนเช้าวันหนึ่งหมอกบางๆยังลอยคลออยู่เหนือทุ่งนาแม่ของแก้วตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 5จุดเตาถ่านหุงข้าวและเตรียมอาหารง่ายๆเสียงฟืนแตกเปรี้ยเปรี้ยดังแผ่วเบาในอากาศเย็นแก้วลูกตื่นมาช่วยแม่หน่อยสิเสียงเรียกของแม่ดังขึ้นอย่างอ่อนแรงแต่เต็มไปด้วยความหวังบนบ้านไม้แก้วยังคงนอนห่มผ้าบางๆพลิกตัวไปมาเธอลืมตาขึ้นเล็กน้อยก่อนจะตอบแบบงัวเงียขอนอนต่ออีกหน่อยนะคะยังง่วงอยู่เลยทั้งที่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วแม่ถอนหายใจเบาๆแต่ก็ไม่พูดอะไรเธอก้มหน้าก้มตาทำงานต่อเพียงลำพังกวาดใบไม้ที่ปลิวเกลื่อนหน้าบ้านซักผ้าที่กองพเนินและตักน้ำจากบ่อขึ้นมาเก็บไว้ใช้เวลาผ่านไปจนสายแดดเริ่มแรงแก้วจึงค่อยๆลุกขึ้นเดินลงจากบ้านอย่างเอื่อยเฉยเธอไม่ได้มองความเหน็ดเหนื่อยของแม่เลยแม้แต่น้อยเธอเดินไปนั่งหน้ากระจกไม้บานเล็กค่อยๆหวีผมลูบแก้มตัวเองแล้วยิ้มอย่างพอใจเรานี่สวยจริงๆเธอพึมพำเบาๆเพื่อนบ้านที่เดินผ่านเห็นภาพนั้นก็อดพูดไม่ได้แม่ทำงานแทบตายลูกนั่งแต่งตัวอย่างเดียวเสียงนั้นดังพอให้แก้วได้ยินแต่เธอกลับทำเพียงแค่เบะปากเล็กน้อยแล้วหันหน้าหนีในใจของเธอยังคงคิดเหมือนเดิมไม่เห็นต้องลำบากเลยแค่สวยเดี๋ยวก็มีคนดูแลเองแต่คำพูดที่เธอคิดว่าไม่สำคัญนั้นกำลังสะสมเป็นบางสิ่งที่กำลังจะย้อนกลับมาหาเธอในไม่ช้าในช่วงบ่ายของวันหนึ่งแดดเริ่มอ่อนลงลมเย็นพัดผ่านทุ่งนาเสียงใบข้าวเสียดสีกันเบาๆมีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางผ่านหมู่บ้านแห่งนี้เขาเป็นคนจากต่างถิ่นแต่งกายเรียบร้อยและดูขยันขันแข็งขณะที่เขาเดินผ่านบ้านของแก้วสายตาของเขาก็หยุดลงทันทีแก้วนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านแสงแดดยามเย็นตกกระทบใบหน้าของเธอพอดีทำให้เธอดูงดงามราวกับภาพวาดชายหนุ่มมองเธออยู่นานจนเผลอยิ้มออกมาผู้หญิงคนนี้งดงามเหลือเกินเขาจึงเดินไปถามชาวบ้านใกล้ๆหญิงสาวคนนั้นเป็นใครหรือครับชาวบ้านมองหน้ากันเล็กน้อยก่อนจะตอบสั้นๆชื่อแก้วสวยก็จริงแต่ขี้เกียจไม่เอาไหนคำตอบนั้นทำให้ชายหนุ่มชะงักไปครู่หนึ่งเขาหันกลับไปมองแก้วอีกครั้งในใจเขาคิดว่าบางทีถ้าได้มาอยู่ด้วยกันเราอาจช่วยให้เธอเปลี่ยนได้ความคิดนั้นค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความประทับใจกลายเป็นความสนใจเขาตัดสินใจเดินเข้าไปหาแก้วพร้อมรอยยิ้มสุภาพและหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังแต่เขาไม่รู้เลยว่า
การก้าวเข้าหาเธอในวันนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล หลังจากวันนั้นชายหนุ่มคนนั้นก็แวะเวียนมาที่บ้านของแก้วบ่อยขึ้น ทุกครั้งที่มาเขามักจะนำของเล็กๆน้อยๆมาฝากไม่ว่าจะเป็นผลไม้จากสวนหรือขนมพื้นบ้านที่เขาซื้อระหว่างทางแก้วรับของเหล่านั้นด้วยรอยยิ้มแต่ไม่เคยถามสักคำว่าเขาเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะได้มันมาทั้งสองเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นชายหนุ่มเล่าเรื่องชีวิตของเขาการทำงานการเก็บเงินความตั้งใจที่จะสร้างครอบครัวที่มั่นคงแต่แก้วกลับเล่าเพียงเรื่องของตัวเองเรื่องความสวยเรื่องคนชมและเรื่องชีวิตสบายๆที่เธออยากได้ไม่นานนักชายหนุ่มก็ตัดสินใจขอแก้วแต่งงานแม่ของแก้วเงียบไปครู่หนึ่งสายตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวลลูกจะดูแลบ้านดูแลสามีได้หรือแก้วเพียงยิ้มแล้วตอบสั้นๆได้สิคะแม่ไม่ยากหรอกคำตอบนั้นดูเหมือนง่ายดายแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าแก้วพูดไปโดยไม่เคยคิดจริงๆว่าต้องทำอะไรบ้างหลังแต่งงานไม่นานแก้วย้ายไปอยู่บ้านของสามีบ้านไม้หลังเล็กกลางทุ่งนาไม่มีความหรูหราไม่มีคนรับใช้มีแต่ชีวิตที่ต้องช่วยกันสร้างและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความจริงที่แก้วไม่เคยเจอมาก่อนเช้าวันแรกในบ้านหลังใหม่ฟ้ายังมืดสนิทเสียงจิ้งหรีดร้องคลอเบาๆในความเงียบสามีของแก้วตื่นตั้งแต่ตี 5เขาลุกขึ้นจุดตะเกียงเตรียมอุปกรณ์ไปทำงานในนาก่อนจะหันไปมองภรรยาที่นอนหลับอยู่ข้างๆแก้วตื่นมาหุงข้าวหน่อยนะเดี๋ยวฉันต้องออกไปแต่เช้าแก้วขยับตัวเล็กน้อยแต่ไม่ได้ลืมตาขออีกแป๊บหนึ่งนะคะเธอตอบเสียงเบาคำว่าแป๊บหนึ่งของเธอกลายเป็นหลายชั่วโมงเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นสูงแสงแดดส่องเข้ามาในบ้านแก้วจึงค่อยๆลุกขึ้นอย่างงัวเงียเธอเดินลงจากที่นอนมองไปรอบๆบ้านทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมไม่มีข้าวไม่มีอาหารไม่มีอะไรถูกเตรียมไว้เลยแทนที่จะรู้สึกผิดแก้วกลับเดินไปนั่งหน้ากระจกหยิบหวีขึ้นมาหวีผมอย่างใจเย็นเมื่อถึงตอนสายสามีกลับมาที่บ้านเหงื่อท่วมตัวเสื้อผ้าเปื้อนดินจากการทำงานหนักเขามองเข้าไปในครัวแล้วก็ต้องชะงักหม้อข้าวอย่างว่างเปล่าเตาไฟเย็นสนิทแก้วเธอยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอแก้วหันมามองแล้วตอบเรียบๆยังไม่ทันทำเลยค่ะเดี๋ยวค่อยทำก็ได้คำตอบนั้นทำให้บรรยากาศในบ้านเงียบลงทันทีวันแล้ววันเล่าเหตุการณ์เดิมๆก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกเช้าสามีต้องออกไปทำงานคนเดียวกลับมาบ้านก็ยังต้องหุงข้าวเองกวาดบ้านเองและจัดการทุกอย่างเองส่วนแก้วยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมนอนเมื่ออยากนอนกินเมื่อมีคนหาให้และไม่เคยคิดจะลุกขึ้นมาช่วยจริงจังวันหนึ่งหลังจากทำงานหนักทั้งวันสามีนั่งลงหน้าบ้านมองทุ่งนาที่กำลังแห้งเพราะขาดน้ำดูแลเขาหันไปมองแก้วที่นั่งเฉยๆอยู่ข้างๆแก้วเราต้องช่วยกันนะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราจะลำบากมากเสียงของเขาไม่ได้โกรธแต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแก้วถอนหายใจเล็กน้อยก่อนจะตอบโดยไม่มองหน้าเขาก็คุณเป็นคนทำงานเก่งอยู่แล้วนี่คะคุณก็ทำไปสิคะคำพูดนั้นทำให้ชายหนุ่มนิ่งไปลมเย็นพัดผ่านแต่บรรยากาศกลับหนักอึ้งเหมือนมีบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นเงียบๆและในใจของเขาความหวังที่เคยมีเริ่มสั่นคลอนทีละนิดไม่นานนักเรื่องของแก้วก็เริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้านทุกครั้งที่สามีออกไปทำงานเสียงซุบซิบก็ตามหลังเข้าไปเสมอนั่นไงคนที่ได้เมียสวยแต่ไม่ทำอะไรเลยเหนื่อยแทนจริงๆชีวิตแบบนั้นคำพูดเหล่านั้นลอยเข้าหูเขาทีละนิดแม้เขาจะพยายามไม่สนใจแต่ในใจลึกๆมันกลับสะสมเป็นความหนักอึ้ง
เย็นวันหนึ่งขณะที่เขากำลังตักน้ำจากบ่อชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้แล้วพูดเบาๆความสวยกินไม่ได้หรอกนะลูกถ้าอยู่ด้วยกันแล้วไม่ช่วยกันสุดท้ายก็พังชายหนุ่มนิ่งไปมือที่จับเชือกถังน้ำหยุดชะงักเขารู้ดีว่าสิ่งที่ชายแก่พูดมันคือความจริงเมื่อกลับถึงบ้านเขามองเห็นแก้วนั่งเล่นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในวินาทีนั้นเองเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราตัดสินใจผิดหรือเปล่าและคำถามนั้นก็เริ่มกัดกินหัวใจของเขาทีละน้อยวันหนึ่งอาหารในบ้านเริ่มร่อยหรอข้าวสารในไหเหลือเพียงก้นถังปลาที่เคยตากไว้ก็หมดไปนานแล้วสามีมองดูสิ่งเหล่านั้นด้วยความกังวลเขานั่งลงข้างแก้วและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังพรุ่งนี้เธอต้องช่วยฉันแล้วนะเราไม่ไหวแล้วจริงๆแก้วเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเบือนหน้าหนีฉันไม่อยากทำงานหนักฉันไม่เคยทำคำตอบนั้นชัดเจนและไร้ความลังเลชายหนุ่มหลับตาลงช้าๆเหมือนพยายามเก็บบางอย่างเอาไว้ในใจลมเย็นพัดผ่านช่องไม้ของบ้านเสียงมันครางเบาๆคล้ายเสียงถอนหายใจในความเงียบงันนั้นไม่มีใครพูดอะไรต่ออีกแต่ทั้งสองคนรู้ดีว่าชีวิตของพวกเขากำลังเดินมาถึงจุดที่ไม่อาจเหมือนเดิมได้อีกคืนนั้นท้องฟ้ามืดสนิทไม่มีแม้แต่แสงดาวลมพัดแรงกว่าทุกคืนเสียงกิ่งไม้เสียดสีกันดังเอียดอาร์ตรอบบานแก้วนอนหลับอยู่บนเสื่อแต่จู่ๆเธอก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนมองอยู่เธอลืมตาขึ้นช้าๆในความมืดนั้นมีเงาร่างของหญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่ปลายเท้าใบหน้าซูบซีดดวงตาลึกโหลเส้นผมขาวยุ่งเหยิงปลิวตามลมแก้วตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอกเจ้ายังไม่สำนึกอีกหรือเสียงแหบแห้งดังขึ้นช้าๆความขี้เกียจของเจ้าจะกลืนกินชีวิตเจ้าเองคำพูดนั้นดังก้องอยู่ในหูก่อนที่ร่างของหญิงชราจะค่อยๆจางหายไปแก้วสะดุ้งตื่นเหงื่อไหลเต็มตัวหายใจถี่เธอมองไปรอบๆทุกอย่างกลับสู่ความเงียบเหมือนเดิมก็แค่ฝันเธอพึมพำแต่ในใจลึกๆความกลัวบางอย่างได้เริ่มก่อตัวขึ้นแล้วรุ่งเช้าแสงแดดส่องเข้ามาในบ้านตามปกติแต่สิ่งที่ไม่ปกติคือร่างกายของแก้วเธอรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีของถ่วงอยู่ทั่วตัวแค่จะลุกขึ้นนั่งก็ต้องใช้แรงมากกว่าทุกวันแปลกจังเธอพึมพำเบาๆแต่แทนที่จะสงสัยเธอกลับเลือกจะล้มตัวลงนอนต่อเวลาผ่านไปอาการนั้นกลับแย่ลงผิวที่เคยขาวใสเริ่มหมองคล้ำใบหน้าที่เคยสดใสกลับดูอิดโรยเมื่อเธอลองมองตัวเองในกระจกเธอชะงักไปครู่หนึ่งนี่ฉันเหรอแต่เพียงไม่กี่วินาทีเธอก็ส่ายหัวเหมือนพยายามไม่ยอมรับคงแค่พักผ่อนน้อยไปหน่อยเธอปลอบตัวเองทั้งที่ความจริงกำลังค่อยๆปรากฏชัดขึ้นทุกทีไม่กี่วันต่อมาอาการของแก้วหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเธอแทบลุกไม่ไหวแม้แต่จะเดินไปหยิบน้ำก็ยังรู้สึกเหนื่อยจนหอบทั้งวันเธอได้แต่นอนอยู่บนเสื่อมองเพดานไม้เก่าๆอย่างไร้เรี่ยวแรงในตอนนั้นเองเธอเริ่มนึกถึงคำพูดในความฝันความขี้เกียจของเจ้าจะกลืนกินชีวิตเจ้าเองหัวใจของเธอสั่นไหวเล็กน้อยเมื่อสามีกลับมาบ้านเขาเห็นสภาพของเธอก็ถึงกับนิ่งไปจากหญิงสาวที่เคยสวยสะดุดตาตอนนี้กลับดูอ่อนแรงและหม่นหมองเขารีบเข้าไปพยุงเธอแต่แววตาของเขาไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้วมันมีทั้งความเหนื่อยความกังวลและบางอย่างที่คล้ายกำลังหมดความอดทนคืนนั้นบรรยากาศในบ้านเงียบผิดปกติ
เสียงแมลงกลางคืนดังแผ่วเบาแสงตะเกียงส่องเงาไหวไปตามผนังไม้สามีนั่งอยู่ข้างแก้วมองเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออกก่อนจะพูดขึ้นช้าๆตอนเธอปกติเธอไม่เคยช่วยอะไรเลยแก้วนิ่งเงียบตอนนี้เธอป่วยฉันก็ต้องทำทุกอย่างคนเดียวเสียงของเขาไม่ได้ดังแต่มันหนักและชัดเจนฉันเหนื่อยนะแก้วเหนื่อยมากคำพูดนั้นเหมือนมีดที่ค่อยๆกรีดลงบนใจของเธอเป็นครั้งแรกที่เธอไม่สามารถเถียงอะไรได้เลยเธอได้แต่นอนนิ่งน้ำตาค่อยๆไหลออกมาเงียบๆและในความเงียบนั้นเองเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธออาจไม่ใช่แค่ความบังเอิญเช้าวันต่อมาท้องฟ้าหม่นครึ้มเหมือนฝนจะตกแก้วนอนนิ่งอยู่บนเสื่อร่างกายอ่อนแรงจนแทบขยับไม่ได้เสียงไก่ขันยามเช้าที่เคยได้ยินทุกวันวันนี้กลับฟังดูห่างไกลเหลือเกินเธอหันไปมองรอบบ้านทุกอย่างดูเงียบแล้วว่างเปล่าไม่มีเสียงแม่ไม่มีเสียงคนเรียกมีเพียงตัวเธอกับความคิดของตัวเองในหัวของเธอเริ่มย้อนภาพในอดีตภาพวันที่แม่เรียกให้ช่วยภาพวันที่เธอปฏิเสธอย่างไม่ใส่ใจน้ำตาค่อยๆไหลออกมาถ้าย้อนเวลากลับไปได้เธอพึมพำเบาๆแต่เวลานั้นไม่มีวันย้อนกลับช่วงบ่ายมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินผ่านเขามองเข้ามาในบ้านก่อนจะส่ายหัวแล้วพูดเบาๆกรรมตามทันแล้วจริงๆแม้จะเป็นเสียงเบาๆแต่กลับดังชัดในใจของแก้วคำพูดนั้นเหมือนย้ำซ้ำว่าสิ่งที่เธอกำลังเผชิญคือผลจากการกระทำของตัวเองคืนนั้นลมพัดแรงกว่าทุกคืนเสียงประตูไม้กระทบกันดังปังปังตะเกียงสั่นไหวเหมือนจะดับแก้วนอนหลับๆตื่นๆจนกระทั่งเธอรู้สึกถึงบางสิ่งอีกครั้งเมื่อเธอลืมตาขึ้นหญิงชราคนนั้นกลับมายืนอยู่ปลายเท้าอีกครั้งแต่ครั้งนี้สายตาของนางเข้มกว่าเดิมเจ้าเห็นหรือยังผลของการกระทำเสียงแหบแห้งดังขึ้นแก้วพยายามลุกแต่ทำไม่ได้เธอได้แต่ร้องไห้ฉันผิดไปแล้วฉันขอโทษให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะเสียงของเธอสั่นเครือเต็มไปด้วยความกลัวและเสียใจหญิงชรามองเธออยู่นานก่อนจะพูดช้าๆโอกาสไม่ได้มีไว้ให้คนพูดแต่มีไว้ให้คนที่ลงมือเปลี่ยนจริงๆเท่านั้นคำพูดนั้นดังก้องอยู่ในหัวของแก้วก่อนที่ร่างของหญิงชราจะค่อยๆเลือนหายไปอีกครั้งรุ่งเช้าแสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในบ้านแก้วค่อยๆลืมตาขึ้นร่างกายยังอ่อนแรงเหมือนเดิมแต่ในใจของเธอไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเธอกัดฟันพยายามใช้แรงทั้งหมดที่มีค่อยๆพยุงตัวเองให้ลุกขึ้นนั่งแค่ลุกขึ้นก็แทบจะหมดแรงแต่เธอไม่หยุดเธอค่อยๆคลานไปที่ไม้กวาดจับมันไว้แน่นแล้วพยายามลุกขึ้นยืนมือสั่นขาอ่อนแต่เธอก็ฝืนเธอเริ่มกวาดบ้านทีละนิดช้าและไม่เรียบร้อยแต่สำหรับเธอแล้วนี่คือครั้งแรกที่เธอลงมือทำด้วยตัวเองจริงๆเหงื่อไหลลงมาตามใบหน้าน้ำตาก็ไหลตามมาเงียบๆไม่ใช่เพราะเหนื่อยอย่างเดียวแต่เพราะเธอเพิ่งเข้าใจว่าสิ่งที่แม่เคยทำทุกวันมันหนักแค่ไหนเช้าวันต่อมาไก่ขันรับอรุณเสียงลมพัดใบไม้ไหวเบาๆแก้วลืมตาตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างแม้ร่างกายจะยังไม่แข็งแรงดีแต่เธอไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองนอนเฉยอีกแล้วเธอค่อยๆลุกขึ้นพยุงตัวเดินไปที่เตาไฟมือที่ยังสั่นเล็กน้อยพยายามจุดฟืนทีละชิ้นควันไฟลอยขึ้นเข้าตาจนเธอต้องหรี่ตาน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้หยุดเธอเริ่มหุงข้าวอย่างตั้งใจ
แม้จะเผลอทำหกไปบ้าง ไฟแรงไปบ้าง แต่เธอก็ค่อยๆเรียนรู้ จากนั้นเธอเดินไปตักน้ำจากโอ่งน้ำหนักของขันทำให้แขนเธอสั่น แต่เธอก็กัดฟันยกมันขึ้นมาอย่างช้าๆ เมื่อสามีกลับมาจากนาในตอนสาย เขาหยุดยืนอยู่หน้าบ้าน กลิ่นข้าวสุกหอมลอยออกมาแตะจมูก พื้นบ้านที่เคยเต็มไปด้วยฝุ่น วันนี้กลับสะอาดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขาเดินเข้ามาอย่างเงียบๆ และเห็นแก้วยืนอยู่ข้างเตา เหงื่อไหลเต็มใบหน้า ฉันลองทำดูค่ะ เสียงของเธอเบาแต่เต็มไปด้วยความพยายาม ชายหนุ่มไม่ได้พูดอะไรทันที แต่แววตาของเขาเริ่มอ่อนลงอย่างชัดเจน วันเวลาค่อยๆผ่านไปอย่างช้าๆ แก้วยังคงทำแบบเดิมทุกวัน ตื่นเช้าทำงานบ้าน ช่วยสามีดูแลทุกอย่างเท่าที่เธอจะทำได้ แม้บางวันเธอจะเหนื่อยจนแทบล้ม แต่เธอก็ไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีก มือที่เคยนุ่มนวลเริ่มหยาบกร้าน ผิวที่เคยขาวใสเริ่มคล้ำจากแดด แต่ในดวงตาของเธอกลับมีแสงบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มันคือความตั้งใจ ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ จากที่เคยซุบซิบนินทา ตอนนี้เริ่มหยุดมองแล้วพูดกันด้วยน้ำเสียงที่ต่างออกไป ดูตั้งใจจริงๆนะ เปลี่ยนไปเยอะเลย วันหนึ่งขณะที่แก้วกำลังกวาดลานบ้าน หญิงชราคนหนึ่งเดินผ่านแล้วหยุดมองเธอ เหนื่อยไหมลูก แก้วยิ้มบางๆก่อนจะตอบ เหนื่อยค่ะ แต่หนูอยากทำ คำตอบนั้นเรียบง่าย แต่ทำให้คนฟังเงียบไป เพราะมันคือคำตอบของคนที่เข้าใจชีวิตแล้วจริงๆ คืนนั้นท้องฟ้าเปิดกว้าง มีแสงดาวระยิบระยับเต็มฟ้า ลมเย็นพัดผ่านเข้ามาในบ้าน บรรยากาศสงบอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมานาน แก้วนอนหลับด้วยความเหนื่อยล้า แต่เป็นความเหนื่อยที่ทำให้หัวใจสงบ ในความฝันเธอเห็นหญิงชราคนนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีความน่ากลัว ใบหน้าของนางดูสงบและอ่อนโยนกว่าทุกครั้ง เจ้ารู้แล้วใช่หรือไม่ว่าชีวิตที่ดีต้องสร้างด้วยมือของตัวเอง เสียงนั้นนุ่มลงอย่างชัดเจน แก้วพยักหน้าน้ำตาคลอ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งฉันไป หญิงชรายิ้มเล็กน้อย ทุกคนมีโอกาส แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะคว้ามันไว้ คำพูดนั้นอบอุ่นอย่างประหลาด ก่อนที่ร่างของนางจะค่อยๆสลายไปกับแสงดาว เช้าวันรุ่งขึ้น แก้วตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกเบาสบาย ร่างกายที่เคยอ่อนแรงกลับมีเรี่ยวแรงขึ้นอย่างชัดเจน เหมือนกับว่าบางสิ่งได้ปลดปล่อยเธอแล้วจริงๆ จากวันนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของแก้วเปลี่ยนไปอย่างแท้จริง เธอไม่ใช่แค่พยายามอีกต่อไป แต่เธอกลายเป็นคนที่ทำเป็นนิสัย ทุกเช้าเธอตื่นก่อนฟ้าสาง เตรียมอาหาร ดูแลบ้าน และช่วยสามีทำงานในนา ทุ่งนาที่เคยแห้งแล้ง ค่อยๆกลับมาเขียวขจีอีกครั้ง เสียงหัวเราะของทั้งคู่เริ่มดังขึ้นในบ้านหลังเล็กนั้น สามีมองแก้วด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ ไม่ใช่เพียงเพราะเธอสวย แต่เพราะเธอสู้และไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งเขาพูดกับเธอเบาๆ ขอบคุณนะที่ไม่ยอมปล่อยชีวิตเราไป แก้วนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มทั้งน้ำตา เพราะเธอรู้ดีว่าเธอเกือบจะเสียทุกอย่างไปแล้ว ถ้าเธอไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองในวันนั้น หลายปีผ่านไป บ้านไม้หลังเดิมยังคงตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนา แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันเต็มไปด้วยความอบอุ่น เสียงหัวเราะ และความร่วมมือของคนสองคน เรื่องราวของแก้วถูกเล่าต่อกันไปในหมู่บ้าน ไม่ใช่ในฐานะหญิงสาวที่สวยที่สุด แต่ในฐานะคนที่เปลี่ยนตัวเองได้มากที่สุด เด็กๆที่เติบโตในหมู่บ้านมักจะได้ยินเรื่องนี้จากพ่อแม่ เพื่อตื่นใจว่าไม่มีใครดีขึ้นได้ ถ้ายังไม่ยอมลงมือทำและไม่มีใครสายเกินไป
ถ้ายังอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในวันที่แดดอ่อนๆส่องลงบนทุ่งนา แก้วยืนมองผลงานของตัวเอง แล้วนึกย้อนกลับไปถึงวันเก่าๆ วันที่เธอเคยนอนเฉย และคิดว่าความสวยเพียงพอ เธอยิ้มบางๆ ก่อนจะพูดกับตัวเองเบาๆ ความสวยอาจทำให้คนมอง แต่ความขยันทำให้ชีวิตอยู่รอด และนั่นคือบทเรียนที่เธอไม่มีวันลืม ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังการเดินทางของคนสวยขี้เกียจ ฝากกดติดตามบวกกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะครับ